ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับมารีวิวอีกชุดนะครับผมก็เอ็กซาร์นะครับมาตั้งนานแล้วไม่ได้รีวิวสักทีนะครับชุดนี้นะครับผมบอกไปเลยนะครับ65,000นะครับโอ้ยเย็นนะครับก็65,000นะครับตู้จะเป็นตู้อะคริลิกนะครับตัวนี้จะเป็นตู้อะคริลิกนะครับ65,000มีอะไรบ้างครับก็มีนะครับหลักๆเลยนะครับซับ10 นิ้ว X ซาร์นะครับ1คู่นะครับแล้วก็ power ของเขา X ซาร์แล้วก็ลำโพง 6.5 นะครับของ Orion นะครับนัมเบอร์นะครับXSM นะครับ655นะครับนี่คือเป็นตัวนี้นี่นะครับตูดใจแม่เน็กนีโอนะครับนีโอเนี่ยเขาเรียกกันนะครับผมได้คู่หนึ่งถามนะพวกอินโวเตอร์พวกเครื่องแปลงไฟพวกนี้มีบ่อามอนครับนะตั้งอามอนตามมันนั่นอยู่แล้วตั้งอามอนเด็กต้องแบบที่นั่นเนาะครับผมก็ตอนนี้ลำโพง 6.5 ได้คู่หนึ่งนะครับลำโพง 6.5 นะครับรุ่นก็นี่นะครับ XSM นะครับ655นะครับ SL ดูค่ะนะครับโมนะครับนี่เอารีวิวเข้าหน่อยนะครับตัวนี้จะเป็นแยกนะครับแหลมต่างหากนะครับแหลมตัวนี้นะครับสำหรับ FC Orion นะครับก็จะรู้กันอยู่นะครับราคานี้นะครับก็นะครับ XTW นะครับ350นะครับเป็นแหลมตัวนี้นะครับนัมเบอร์ตัวนี้นะครับสุดยอดมากนะครับแหลมนะครับได้1คู่นะครับผมบอกเลยนะครับร้านไหนที่อธิบายก่อนหน้านี้แบบผมมีไหมนะครับไอ้พวกคอมเมนต์มาน่ะมึงมือตาดูบ้างครับสินค้าครับให้พวกมึงเงินตาดูบ้างพูดไม่ค่อยเพราะมาเป็นซีโร่เป็นซีโร่แล้วเป็น00เป็น00นะครับสำหรับแหลมตัวนี้นะครับ XTW 950นะครับตัวนี้นี่ก็คือตัวนี้นะครับแหลมสุดยอดของเขานะครับการรีวิวของผมนะครับไม่แตกต่างนะครับสไตล์ไหนก็สไตล์นั้นไม่มีหมกมิดนะครับนี่เช็คราคาดูก่อนค่อยเข้ามาหาผมดูผมให้มันจบแล้วไปเช็คก่อนค่อยคอมเมนต์มานะครับพวกที่ไม่รู้หน่วยเนี่ยแม่งคอมเมนต์อย่างเดียวนะครับนี่แหลมตัวนี้นะครับได้คู่หนึ่งนะครับฝากนะครับ FC Orion เรานะครับอย่าพลาดของดีมีที่นี่นะครับภาคอีสานน่าจะขอนแก่นนะครับร้านนิรันดร์อย่างเดียวนิรันดร์คาโปรเจกต์นะครับนิรันดร์คาโปรเจกต์มันมีอยู่2ร้านที่ชื่อเดียวกันต้องเป็นนิรันดร์คาโปรเจกต์ย้ำนี่คำหยาบของไอ้ลูกกระลังมา8 นิ้ว8 นิ้วเอาเบอร์มก่อนนะครับไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดมึงดูด้วยเนี่ยเบอร์ไปดูราคามา XSM 805เดี๋ยวไปดูราคามาพูดเพราะๆไม่ยอมพวกนี้8 นิ้วนี่ของเขานี่มันต้องแบบนี้8 นิ้วนี่รู้เรื่องเนี่ย8 นิ้วนี่ครับรู้เรื่องราคาไม่ต้องให้ผมบอกไปหาเอาเองแล้วค่อยมาคอมเมนต์ไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดรออยู่นี่พูดไม่เพราะต้องพูดอย่างนี้เวลาคอมเมนต์มาแม่งชุด 5,000ไม่ลืมหูลืมตาอะไรเลยแม่งบอก 50,000แม่งโกหกแม่งเชื่อกูอีกกาแฟแล้วเนี่ยกาแฟก็มีมานะครับกาแฟ
นะครับโอไลออนซิงค์มันเอาซิงค์มันออกก่อนเอาอันนี้มันออกนี่โอ้ยมันไม่เหมือนโอไลออนว่ะมาโอไลออนพาวเวอร์เขานะครับไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดมาอีกมาเขาให้ลงหรือเปล่าไม่รู้นะครับพูดไม่เพราะโอไลออนจัดมาแล้วชุด 25,000 มันได้อยู่แล้วชุด 25,000 น่ะสำหรับ Power o l e o n น่ะชุด 35,000 มันจะได้ไหมล่ะมึงคิดเอานะครับไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดมึงไปเช็คราคามานะครับไปดูราคาก่อนมึงจะร้องว้าวนะครับขอบคุณมากนะครับที่มาดูนะครับผมไล่ไปตามตัวทุกตัวนะครับ ราคาประมาณนี้นี่ไม่ต้องอะไรมากของร้านเรายังโดดเด่นอยู่นะครับปีมาเฟียนะครับเปรียบเทียบกันกับเอ็กซาร์ไม่น่าจะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าเจ้าของเขานะครับไม่อยากพูดเยอะเป็นเพี้ยนกัน รู้ลึกถึงขนาดนั้นแหละมาชุดนี้นะครับบอกไปเลยนะครับชุดนี้นะครับ 65,000 มาแพงไม่ต้องมาทำนะครับ 65,000 มาแพงไม่ต้องมาทำนะครับเซตนี้สำหรับเซตนี้นะครับนี่ถ้าว่าแพงไม่ต้องมาทำตอนนี้มีรอทำอยู่คันหนึ่งลูกค้าผมบอกว่ากูชอบมึงพูดนะครับบอกว่าชอบผมพูดคุณภาพกูไม่ต้องกูยอมจ่ายตังค์เพราะว่ามึงพูดแบบนี้นี่จบนะครับ 65,000 ตัวอะคริลิกโชว์ไฟนะครับชอบไฟแบบไหนนะครับยิงเลเซอร์อะคริลิกแบบไหนจัดให้ฟรีไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ โปรโมชั่นก็นะโปรโมชั่นปีใหม่ก็ได้20ชุดโปรโมชั่นปีใหม่นะครับสำหรับ 65,000 นะครับมี20ชุดนะครับ20ชุดนี้หมดแล้วหมดเลยนะนอกนั้นก็ผมก็ไป150,000แล้วเนี่ยมาเนี่ย20ชุดพอมาใครจะมา 65,000 ไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดต้องดูด้วยดูสินค้าด้วยนะฝากด้วยขอบคุณมากครับ